สำหรับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใส่ Material แบบขั้นพื้นฐานเพื่อให้มือใหม่ที่เพิ่งมาจับโปรแกรม Blender ได้ทำความเข้าใจกระบวนการทั้งหมดได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ โดยผมจะนำ iPhone 17 Pro Max ที่เคยอัปโหลดวิดีโอสอนการปั้นไปในรอบก่อนนะครับมาเป็นแบบในครั้งนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยให้เรามาตั้งค่า render นะครับปรับ render engine เป็น cycles นะครับเพื่อให้แสงตกกระทบสมจริงมากที่สุดนะครับแล้วก็เปลี่ยนนะครับ device เป็น GPU compute นะครับแต่ถ้าใครนะครับไม่มี GPU ก็ใช้เป็น CPU ก็ได้แต่ว่ามันจะช้าหน่อยนะครับตัว max samples นะครับของ viewport นะครับผมจะตั้งที่250ตัว denoise นะครับถ้าใครใช้การ์ดจอ RTX นะครับให้เปลี่ยนเป็น optic นะครับส่วนค่า render ก็ตั้งเหมือนกันนะครับแล้วก็มาดูนะครับตัว resolution format อันนี้คือความละเอียดของภาพนะครับแล้วก็สัดส่วนนะครับเราสามารถตั้งได้ตามที่เราต้องการเลยแต่ว่าถ้าใครยังไม่รู้ว่าจะตั้งแบบไหนก็ปล่อยให้เป็นนะครับ HD นะครับสัดส่วน HD แล้วก็เพิ่มนะครับเปอร์เซ็นต์เป็น 200% เราก็จะได้เป็นสัดส่วนภาพ 4K นะครับด้านล่างนะครับไฟล์ format เลือกเป็น TIFF นะครับ TIFF นะครับแล้วก็ Color Depth ผม Max ไปเลย16แล้วก็ Color ตัวนี้เป็น RGB นะครับแล้วก็บวก Alpha นะครับให้รู้เอาไว้นะครับส่วนอื่นนะครับยังไม่จำเป็นต้องไปใส่ใจมันนะครับจากนั้นเราจะมาเริ่มใส่แสงนะครับในฉากนะครับขั้นแรกนะครับให้มาที่ขวาบน Viewport Shading นะครับเปลี่ยนเป็น Render ตัวนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับมาที่นะครับ Shader Editor นะครับตรงหน้าต่างด้านล่างนะครับเลือกมาแล้วก็เปลี่ยนมาเป็น World นะครับตัวนี้นะครับผมจะเริ่มใช้ HDRI นะครับกด Ctrl T นะครับเราลงโหนด Wrangler ก่อนนะครับ Ctrl T นะครับก็ตัว Add-on จะเพิ่มชุดโหนดเข้ามาเสร็จแล้วนะครับให้เลือกนะครับ HDRI อะไรก็ได้นะครับแต่ผมจะแนะนำนะครับเป็น HDRI ที่เกี่ยวกับไฟแสงสตูดิโอเราสามารถไปหาในเว็บไซต์ Polyhaven ได้นะครับลองเสิร์ชว่าสตูดิโอมันก็จะมีแสงแนวนี้ให้เราใส่เข้ามาก่อนนะครับแล้วก็กดเซฟนะครับเผื่อโปรแกรมเด้งนะครับ ตัวเส้นด้านหลังนะครับถ้าใครที่ใช้ Hard Off นะครับเราสามารถกด Alternate V นะครับกด Simplify ได้เพื่อปิดนะครับหรือเราจะมาปิดตรงนี้เองก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะลำบากนิดหนึ่งนะครับเมื่อเราได้แสงคร่าวๆขึ้นมาแล้วนะครับเราสามารถมาดูตรง Node Mapping ค่า Rotation หรือการหมุนนะครับเราสามารถหมุนได้ว่าจะให้องศาไปอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเพื่อให้ได้แสงตกกระทบนะครับที่ดูแล้วสวยที่สุดผมจะค้างไว้อย่างนี้ก่อนละกันแล้วเราจะมาเริ่มนะครับที่ตัว body นะครับตัว body เราเปลี่ยน shader type นะครับมาที่ object นะครับกด new นะครับตั้งชื่อก็ได้นะครับเป็น metal นะครับ underscore 01นะครับให้รู้เอาไว้ว่า material ตัวนี้เป็นเหล็กนะครับอันดับแรกเรามาเรียนรู้ก่อนนะครับ principle BSDF นะครับตัวนี้เป็น shader หลักนะครับที่เวลาเราเพิ่ม material ตัวใหม่เนี่ยมันจะต่อให้อัตโนมัติเราสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับลองเลือกสีนะครับเราลองเปลี่ยนสีดูจะเปลี่ยนเป็นสีไหนก็ได้นะครับเลือกที่วงล้อสีตัวนี้นะครับหรือเราสามารถนะครับใส่ค่า
hex ตรงนี้ไปได้เลยนะครับถ้าเรารู้ค่าสีที่ต้องการนะครับผมจะปรับนะครับสีคร่าวๆก่อนละกันให้ดูคล้ายกับตัว iPhone 17 Pro Max สีส้มนะครับเสร็จแล้วนะครับมาดูที่นะครับช่องด้านล่างต่อจาก Base Color นะครับ เมทัลลิกนะครับถ้าตัววัสดุตัวนี้เป็นเหล็กเรากดไป1เลยนะครับเราก็จะเห็นว่าตัววัสดุเนี่ยคล้ายกับเหล็กแล้วนะครับแล้วก็ค่า roughness นะครับค่า roughness ถ้า1นะครับอันนี้คือด้านเลยถ้า0นะครับมันจะสะท้อนแสงนะครับผมปรับให้ดูนะครับเมทัลลิก0นะครับอันนี้ก็จะให้อารมณ์นะครับเป็นเหมือนกับพลาสติกเงานะครับถ้าเราอยากได้พลาสติกด้านไปที่1ถ้ามันด้านไป0.5หรือ0.3เราก็จะได้เป็นนะครับพลาสติกที่ดูเงานิดนึงนะครับไม่ด้านมากให้เราเพิ่มนะครับกลับไปเพิ่มตัวเมทัลลิกเป็น1นะครับแล้วเราก็ลองดูนะครับหมุนนะครับตัวโมเดลดูแสงไปเรื่อยๆว่าแสงมันตกกระทบแล้วเนี่ยตัววัสดุเป็นยังไงนะครับมันเงาไปไหมถ้าเงาไปเราลองเพิ่มค่า roughness นะครับที่สำคัญเลยนะครับถ้าเรามีให้เราหาภาพตัวอย่างนะครับ iPhone 17 Pro Max นะครับมาวางข้างๆนะครับแล้วก็ดูลักษณะของตัวพื้นผิวมันนะครับว่ามันจะเงาแค่ไหนอันนี้ผมกะคร่าวๆให้ดูนะครับเราจำไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเราได้แล้ว Material อันแรกนะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็มาดูว่าตัวส่วนประกอบอื่นตัวไหนนะครับที่ใช้ Material เดียวกันนะครับเราสามารถเลือกนะครับกดชิปนะครับเลือกทั้งหมดนะครับมาด้านนี้นะครับกดเลือกทั้งหมดแล้วก็เลือกนะครับตัวนี้ตัวสุดท้ายนะครับกด Ctrl L นะครับแล้วก็เลือก Link Material นะครับมันก็จะใส่ Material เดียวกันให้ทั้งหมดทันที ต่อมาเรามาดูนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวฝาปิดผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับอันเนี้ยน่าจะใช้ Material สีคล้ายๆกับตัวนี้แต่อ่อนกว่าเราสามารถนะครับเลือกนะครับ Material นี้ก่อนกดตัวนี้นะครับ Copy นะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็น Metal 02นะครับปรับนะครับให้สีมันอ่อนลงนะครับถ้าใครที่ใช้พวกโปรแกรม Photoshop อะไรพวกนี้หรือทำงานเกี่ยวกับสีมาบ้างนะครับก็จะเข้าใจได้ไม่ยากนะครับต่อมาผมจะเริ่มใส่ Material ชนิดอื่นที่ส่วนประกอบตรงนี้นะครับให้เรามากด New นะครับตรงนี้ดูจากภาพนะครับมันคล้ายๆเป็นวัตถุโปร่งใสนิดหนึ่งนะครับสีดำเราปรับให้เป็นสีดำนะครับค่าลกเนตเหลือ0นะครับแล้วเราก็ปรับมุมองศานะครับเพื่อดูนะครับมันจะมีความเงานะครับในการนะครับให้แสงมันทะลุผ่านได้เนี่ยเรามาดูที่อัลฟานะครับถ้าปรับ0นะครับก็คือมันจะมองไม่เห็นเลยนะครับอันนี้ก็จะแสงก็จะทะลุได้นิดหนึ่งนะครับ ให้เราตั้งชื่อนะครับผมตั้งชื่อเป็นสกรีนแล้วกันนะครับแล้วเราลองนะครับมาที่ตัวหน้าจอตัวนี้นะครับเลือกเป็นสกรีนแบบเดียวกันผมเลือกเหมือนเดิมนะครับวัสดุตัวนี้ Link Material นะครับ
เราสามารถลองปรับนะครับให้แสงมันหมุนไปองศาอื่นเพื่อให้เราเห็นนะครับว่า Material เป็นยังไงนะครับ ส่วนตัวนี้ผมก็ใส่เป็น Material เดียวกันแต่จริงๆตัวนี้น่าจะเป็นรูนะครับใช้ในการ Record ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้คืออะไรนะครับส่วนตัวนี้นะครับไอตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น Flat นะครับง่ายๆคือเรากด New ไปนะครับเสร็จแล้วนะครับตัว Flat ตัวนี้มันเป็นพลาสติกนะครับเราปรับเป็น0ก่อนนะครับเป็นสีขาวนะครับค่าอัลฟานะครับก็คือให้มองทะลุไปได้ถึงข้างในนะครับ0.5นะครับส่วนค่า transmission เนี่ยคือค่าการเบลนจริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี่ยผมจำไม่ได้ว่าเอาไปปรับเป็นตัวให้มันโปร่งใสอะไรประมาณนี้นะครับแบบนี้นะครับถ้าค่า1เนี่ยมันก็จะโปร่งใสไปเลยนะครับเห็นนะครับถ้าอันนี้ก็0.5เนี่ยมันก็จะดูเหมือนว่ามันเป็นคล้ายๆกับด้านนิดหนึ่งนะครับแต่เราสามารถนะครับปรับให้โปร่งใสไปเลยนะครับแล้วก็อัลฟาเป็น1นะครับโลกเนตนะครับ0.3อันนี้จะให้ความรู้สึกเป็นพลาสติกด้านนะครับแบบนี้นะครับพยายามให้ใกล้เคียงกับตัวอย่างมากที่สุดนะครับเสร็จแล้วนะครับแฟลตเนี่ยปกติแล้วมันอาจจะมีลวดลายนะครับวิธีการใส่ลวดลายก็ไม่ยากนะครับเลือกที่ Principal BSDF นะครับกด Ctrl T เหมือนเดิมนะครับเสร็จแล้วนะครับตัว Node Texture Coordinate นะครับ Object ลากมาที่เปลี่ยนนะครับมาที่ Vector เสร็จแล้วตัว Image Texture ลบไปนะครับให้กด Shift A แล้วก็มาที่ Texture นะครับเลือก Wave Texture นะครับแล้วก็ต่อช่อง Vector เข้ากับ Vector ตัวนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับผมจะอยากทำให้มันเป็นคล้ายๆเป็นลายวงกลมนะครับไล่จากตรงกลางเนี่ยไปด้านนอกนะครับมาที่นะครับ Wave Type นะครับเลือกเป็น Rings นะครับตัวนี้เป็น Spherical นะครับเราก็จะเห็นนะครับเป็นภาพนะครับแบบนี้อันนี้ถ้าใครสงสัยนะครับว่าทำไมของตัวเองไม่มีนะครับอันนี้มันจะเป็นแอดออนที่ชื่อว่า Node Preview นะครับสามารถไปซื้อได้ที่นะครับเว็บไซต์ Superhive นะครับเรามาลงเนี่ยมันก็จะเป็น Node Preview ตัวนี้คือเราก็จะเห็นว่าโหนดตัวนี้เนี่ยมันมีลายยังไงถ้าเราเชื่อมต่อไปเนี่ยผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับเสร็จแล้วนะครับเราอยากจะเพิ่มลวดลายเราจะเพิ่มไปที่นะครับ normal นะครับกด Shift A หรือว่ากดค้นหานะครับค้นหาผมจะตั้งเป็น Space Bar เลือกมาที่ Bump นะครับวางไว้ที่ตรงกลางนี้ช่อง Color นะครับต่อมาที่ Height นะครับเราก็จะได้นะครับตัวโหนดบัมป์เนี่ยมันจะแปลงนะครับค่านะครับ RGB เนี่ยมาเป็นค่า normal นะครับแล้วเราก็สามารถต่อเข้า normal ได้เลยนะครับเสร็จแล้วนะครับเรายังไม่เห็นลายขึ้นมานะครับถ้าเราไม่เห็นลายนะครับให้เราลองมาปรับค่าสเกลดูนะครับ30เราก็จะเริ่มเห็นลายขึ้นมาแล้วนะครับอันนี้เป็นลายคร่าวๆจะไม่ได้เหมือนกับนะครับตัวจริงนะครับตัวจริงอาจจะเป็นลายอื่นผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นลายอะไรนะครับโอเคเมื่อเราได้ลายแล้ว เรามาดูตัวนี้นะครับกดปิดนะครับแฟลชนะครับเสร็จนะครับด้านในเนี่ยเราสามารถใช้เป็นนะครับmaterial เดียวกันก็ได้แต่ว่าเราเปลี่ยนชื่อก่อนนะครับตัวนี้เป็นแฟลช01นะครับแล้วเรา copy นะครับตัวด้านในเนี่ยมันไม่ควรจะมีลายนะครับเราสามารถลบออกไปทั้งหมดได้เลยแล้วก็เปลี่ยนเป็นแฟลช02นะครับ
แล้วเราก็ลองดูนะครับเปิดนะครับถ้าตัวด้านในนะครับมันรู้สึกว่าโปร่งใสไปนะครับเราก็ลองปรับค่าดูนี้โอเคแล้วนะครับเราก็จะได้เป็น Material นะครับตัว flat ขึ้นมานะครับอันดับต่อมาผมจะมาทำ Material Lens นะครับต่อนะครับตัว Lens เนี่ยมันจะมีเป็นขอบสีดำนะครับด้านนอกเราสามารถใช้ Material เดียวกับตัวนี้ได้เลยนะครับมันจะดูคล้ายกันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นหน้าเลนเป็นฝานะครับเป็นฝาเราสามารถนะครับกด New นะครับเลือกเป็นเลน underscore 01นะครับปรับค่า transmission เป็น1นะครับมันก็จะเริ่มโปร่งแสงนะครับขึ้นมานะครับตัวเลนเป็นสีดำล้วนเราลองปรับค่าอัลฟานะครับแล้วก็ดูว่ามันเห็นไหมนะครับเราปรับเป็นแบบนี้ก่อนแล้วก็เลือกนะครับทั้ง3อันนะครับโอเคผมจะพยายามนะครับทำช็อตนะครับให้ได้ใกล้เคียงนะครับกับภาพโฆษณานะครับเราปิดตัวนี้ไปก่อนตัวนี้นะครับผมเดาว่ามันน่าจะเป็นตัวลักษณะเป็นยางหรือไม่ก็เป็นพลาสติกแบบอ่อนๆนะครับในการปิดนะครับหน้าเลนในการประกบนะครับเราก็กด New ก็ได้นะครับกดเป็นเลน02ก็ได้นะครับให้เรารู้ว่าตัวนี้มันอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับเราปรับเป็นสีดำได้เลยนะครับ ค่า Loudness ก็ลดลงมานะครับ0.3หรือถ้าใครอยากจะให้มันด้านไปเลยนะครับให้ฟีลคล้ายๆกับว่าเป็นยางนะครับก็ปรับเป็นที่1แบบนี้ไปนะครับจะปิดเลนส์อันนี้ก่อนแล้วก็2ตัวนี้ใช้ Material เดียวกันนะครับด้านในเนี่ยมันจะเป็นน่าจะเป็นพลาสติกถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับเราสามารถกดนิ้วนะครับเป็นพลาสติกสีดำได้นะครับเราอาจจะปรับให้มันมีความเงานิดหนึ่งนะครับแล้วก็เลือกเหมือนเดิมเราก็จะได้ส่วนประกอบด้านในนะครับอันนี้คือใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้วเหลืออีกนิดหนึ่งนะครับตัวเลนส์นะครับจะพิเศษนิดหนึ่งนะครับตัวเลนส์มันจะมีการหักเหของแสงเวลาเรายกเลนส์กล้องขึ้นมาเนี่ยเวลาเรามองเนี่ยมันจะเห็นดูเหมือนเป็นสายลุ้งนะครับตัวนี้นะครับเขาเรียกว่า dispersion นะครับหรือว่าค่าการหักเหของแสงนะครับสามารถตั้งชื่อได้นะครับ lens dispersion นะครับวิธีการทำนะครับผมจะเอา glass นะครับ BSDF นะครับก็นี้จะเป็นเชดเดอร์ตัวหนึ่งนะครับผมจะก๊อปขึ้นมานะครับทั้งหมด4อันนะครับเสร็จแล้วนะครับกดเสิร์ชคำว่า add shader นะครับก๊อปลงมานะครับแล้วก็ต่อแบบนี้นะครับ
เราก็จะได้ลักษณะที่คล้ายๆกับเลนส์แต่ว่ามันยังไม่เหมือนเลนส์ที่เราต้องการนะครับเราจะเริ่มมาปรับค่าตัวนี้นะครับ Color นะครับมาที่ RGB ตัวนี้นะครับปรับให้เป็นสีแดงนะครับอันที่2แล้วก็มาที่ IOR คือค่าการหักเหของวัตถุที่โปร่งใสเนี่ยค่า IOR เราสามารถไปหาดูได้จากตามอินเทอร์เน็ตนะครับเขาจะมีบอกอยู่นะครับผมจะปรับตัวแรกเป็น 1.4 นะครับตัวที่2เนี่ยเป็นสีเขียว 1.45 นะครับอันสุดท้ายตัวนี้นะครับปรับเป็นสีน้ำเงินหรือสีฟ้านะครับเราก็จะได้นะครับเวลาแสงตกกระทบเนี่ยมันจะเป็นสีลุ้งอยู่ด้านในนะครับค่า IOR ก็เป็น 1.5 แล้วเราก็มานะครับอันสุดท้ายนะครับตัวเลนส์เนี่ยถ้าเราลองนะครับเปิดนะครับหน้าเลนส์ตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราจะดูเหมือนว่าข้างด้านในเนี่ยเห็นไหมครับมันจะดูคล้ายกับเลนส์จริงๆนะครับเราสามารถเปลี่ยนนะครับสีนะครับตัวเนี้ยการ์ด BSDF ตัวสุดท้ายเนี่ยให้เป็นสีดำได้นะครับเราจะได้เลนส์ที่ดูคล้ายกับของจริงนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับ Ctrl L Link Material นะครับแล้วก็เปิดนะครับตัวหน้าเลนส์นะครับผมจะใส่ Material ด้านล่างนะครับตัวนี้เราสามารถเลือกได้เลยเป็น Metal 02นะครับผมดูตามคลิปวิดีโอมันจะนั่นนิดนึงนะครับตัวเนี้ยเราใส่ไปคร่าวๆตัวช่องเชื่อมต่อนะครับใส่ไปคร่าวๆเสร็จตัวนี้จะเป็นช่องนะครับเสียงนะครับจะเป็นตะแกรงนะครับเรากดนะครับตั้งชื่อนะครับอันนี้เราจะใช้เป็นนะครับ Alpha Map นะครับที่ผมทำเป็น Pattern นะครับตัวนี้นะครับเราสามารถทำในโปรแกรมนะครับ Elas ได้เลยนะครับหรือว่าเราสามารถไปโหลดนะครับที่มันเป็น Tiling นะครับก็คือว่ามันสามารถเป็น Simulate เอามาต่อกันได้เรื่อยๆนะครับจากนั้นนะครับมาที่ Scale นะครับลากนะครับกดลากตัวนี้ขึ้นมานะครับเสิร์ชคำว่า Value นะครับผมจะปรับ Scale นะครับให้มันเล็กนะครับเล็กจนมันเป็นช่องแบบนี้ต่อมานะครับ ผมจะลากนะครับจากช่อง Color เนี่ยมาที่ Alpha นะครับหมายความว่าทำไมมันถึงตัดตัวสีดำนี่ออกไป Alpha นะครับถ้าสีขาวคือค่า1สีดำคือค่า0นะครับคล้ายๆเป็น masking นะครับใน Photoshop เนี่ยเข้าใจง่ายๆเลยนะครับสีดำก็จะถูกตัดไปนะครับผมก็ปรับให้มันเป็นตะแกรงนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราเรนเดอร์ตรงเนี้ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่เรนเดอร์ตรงนี้กันเพราะว่ามันเป็นส่วนที่ไม่ค่อยอามีความน่าสนใจเท่าไหร่นะครับเป็นแค่ส่วนประกอบเล็กๆน้อยๆนะครับกล้องด้านหน้าเนี่ยเราก็ปรับนะครับเป็นเลนส์นะครับ เราอันนี้เราใกล้เสร็จแล้วต่อมาเนี่ยเราจะทำลายนะครับถ้าใครที่สังเกตเนี่ยไอ
iPhone เนี่ยจะมีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งคือมันจะเป็น Accents นะครับเป็นลายตามตรงนี้นะครับให้เรามาที่ Edit Mode นะครับมาที่ Fade Mode แล้วก็เลือกนะครับในส่วนที่มันเป็นลายนะครับฉะนั้นเวลาเราปั้นโมเดลขึ้นมาเนี่ยเราต้องดูนะครับถ้า Topology ของเราดีเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็มาที่นะครับด้านขวา Material Property นะครับกดบวกนะครับ Add Material Slot เราจะเพิ่มนะครับ Material 2 ชนิดลงบนตัววัตถุ1ชิ้นนะครับกด Assign นะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีขาวหมายความว่ามันยังไม่มี Material ลงไปนะครับเราก็เลือกนะครับเป็น Metal 02นะครับแบบนี้นะครับก็จะเป็นลายขึ้นมานะครับแต่ถ้าเราไม่ชอบนะครับเราสามารถนะครับกดduplicate นะครับ02เราทำเป็น03ก็ได้แล้วเราก็เปลี่ยนนะครับอาจจะปรับค่าให้ดูใกล้เคียงกับภาพตัวอย่างมากขึ้นนะครับด้านล่างก็จะมีเหมือนกันนะครับส่วนตำแหน่งเนี่ยเราก็ถ้ามีภาพ reference เนี่ยเราก็วางทาบได้เลยแล้วก็ดูนะครับว่าตำแหน่งมันควรจะอยู่ตรงไหนแล้วเราก็เลือกเฟสที่ต้องการนะครับกด assign นะครับและที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือโลโก้ Apple นะครับเราจะมาใส่โลโก้ Apple โดยการเลือกฝาหลังตัวนี้นะครับแล้วก็ Copy นะครับตัว Material ขึ้นมาอีกชิ้นหนึ่งนะครับเสร็จแล้วมาที่ SDF นะครับกด Shift D Copy นะครับเสร็จแล้วนะครับกด Ctrl Shift ค้างคลิกขวาลากนะครับมันจะเพิ่ม Mix Shader ให้อัตโนมัติจากนั้นนะครับผมจะใช้ Alpha Map นะครับในการกำหนดว่าบริเวณไหนที่จะให้โลโก้โชว์ขึ้นมานะครับกด Ctrl T ที่ Mix Shader เลือกที่ UV ตัวนี้นะครับแล้วก็เลือก Alpha Map นะครับเสร็จแล้วเราจะยังไม่เห็นนะครับเพราะ Alpha Map ตัวนี้เนี่ยมันเป็น UV base นะครับฉะนั้นเราต้องกดนะครับเลือก Area ตัวเฟสตัวนี้แล้วก็ Unwrap นะครับแล้วก็เปลี่ยนนะครับสีนะครับให้เห็นคร่าวๆก่อนแล้วกันตัวโลโก้มันกลับด้านนะครับเรามาที่ UV Editing นะครับกดที่ UV Mirror แล้วก็ไปที่แกน X นะครับมันจะสลับให้อันนี้แสดงผลได้ถูกต้องแล้วนะครับเราก็ปรับแค่เราสามารถปรับได้ทั้งเมทัลลิกหรือว่าเราจะปรับเป็นสีก็ได้นะครับนี้ก็จะเงานะครับเพื่อให้เห็นความแตกต่างขึ้นนะครับ
ส่วนขนาดเนี่ยถ้าขนาดมันใหญ่ไปเราสามารถนะครับลดได้นะครับมาที่สเกลนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับมาที่ตัว Alpha Map ตัวนี้เนี่ย Color Space นะครับเป็น Non Color นะครับกดที่นะครับเป็นคลิปมันก็จะเหลือแค่ตัวเดียวนะครับแล้วเราก็ปรับตำแหน่งนะครับตำแหน่งก็จะเป็น Location นะครับผมจะเข้ามาใน Edit Mode เพื่อให้เห็นได้ชัดว่าเราควรต้องปรับไปทางไหนประมาณนี้แล้วกันแล้วเราก็จะได้นะครับมาเช็คอีกรอบหนึ่งว่าตัวไหนเนี่ยเราไม่ได้ใส่ลงไปนะครับถ้าเรายังไม่ได้ใส่ภาพหน้าจอผมแถมให้นะครับถ้าเราอยากจะใส่เป็นภาพหน้าจอนะครับผมขอปรับ HDRI ให้มาตรงนี้นะครับตัวสกรีนเนี่ยผมจะ Copy นะครับมาอันหนึ่งจะเป็นผมตั้งชื่อเป็น BG นะครับเป็นพื้นหลังนะครับง่ายๆนะครับแล้วก็กด New นะครับเป็น BG แล้วก็ Control ที่เพิ่มโหนด Wrangler นะครับเป็น UV นะครับใส่นะครับภาพพื้นหลังอันนี้เรายังไม่เห็นนะครับให้เรามาที่นะครับ Emission นะครับลากนะครับโหนดตัวนี้นะครับลากโหนดตัวนี้มาที่ Color นะครับแล้วก็ลองนะครับปรับดูนะครับมาที่สกรีนก่อนอันเนี้ยเห็นแล้วแต่มันไม่ทะลุนะครับทำไมมันถึงไม่ทะลุนะครับเราต้องกลับมาที่สกรีนตัวนี้นะครับให้เรา Copy ขึ้นมานะครับเป็น02แล้วกันมันจะได้ไม่ไปกระทบกับส่วนอื่นนะครับเราปรับนะครับค่าอัลฟานะครับแล้วมาที่ BG อีกรอบนะครับตัวพื้นหลังเนี่ยมันจะเรืองแสงนะครับผมปิดตัวสกรีนให้ดูนะครับตัวนี้เนี่ยโอเคแบบนี้ผมต่อทั้ง Base Color แล้วก็ต่อมาที่ Color ของ Emission นะครับอันนี้ให้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นโอเคได้แล้วอันนี้ก็ถือว่าเป็นการลง Material แบบง่ายๆนะครับที่ใครก็สามารถทำได้เราต้องเรียนรู้นะครับอันดับแรกนะครับเรียนรู้ว่า Principle BSDF เนี่ยมันมีค่าอะไรบ้างนะครับหลักๆแล้วนะครับเราจะดูค่า Metallic Roughness นะครับ Alpha นะครับ Emission นะครับ Transmission นะครับส่วนพวก Subsurface Specular Diffuse นะครับหรือว่าพวก Coat Thin Film พวกนี้เนี่ยเรายังไม่ต้องเรียนรู้ก็ได้นะครับเราพยายามปรับค่าหลักๆให้คล่องก่อนนะครับพอปรับจนคล่องแล้วนะครับแล้วเราค่อยไปต่อยอดนะครับกับค่าอื่นๆเนี่ยค่าอื่นมันจะเป็นค่าที่แอดวานซ์ขึ้น
ผมจะปิดท้ายวิดีโอนี้ด้วยการนะครับตั้งกล้องนะครับกด New Collection นะครับเปลี่ยนเป็น Render นะครับกดนะครับ Shift A นะครับเลือก Camera ขึ้นมานะครับเสร็จแล้วนะครับผมจะใช้นะครับคำสั่งของ HardOp นะครับ Align to View นะครับผมหรือว่าลองเสิร์ชก็ได้นะครับ Align View นะครับแต่จริงๆเนี่ยมันน่าเป็นคำสั่งของ HardOp ในการปรับมุมกล้องนะครับแบบนี้นะครับผมจะพยายามเรียนแบบนะครับมุมกล้องของภาพโฆษณานะครับก็จะได้คร่าวๆประมาณนี้เสร็จแล้วนะครับเลือกที่กล้องนะครับแล้วก็กดค้นหา Align นะครับ Active Camera to View นะครับแล้วก็ผมอย่าลืมนะครับปรับเป็น Orthographic เนี่ยมันจะเป็นมุมมองที่ไม่มีอาการ Distort นะครับเสร็จแล้วเราก็ปรับนะครับ Scale นะครับถ้าตัวกล้องเนี่ยมันเรียงไม่กึ่งกลางเรามาที่นะครับตัวไอเทมนะครับเลือก Camera Item แกน X นะครับ0ประมาณนี้นะครับค่า Y ไม่ต้องไปปรับสิ่งหนึ่งนะครับเวลาเราจัดวางกล้องนะครับเราต้องดูนะครับ Material ที่มันมีการสะท้อนแสงเนี่ยมันจะส่งผลมากๆนะครับต่อ Material นะครับอย่างเงี้ยเราไม่เห็นเลนส์ที่อยู่ด้านในเราสามารถลองมาปรับค่าอัลฟานะครับลดลงมานะครับตัวเลนส์เนี่ยเราลองปรับค่า IOR ด้วยIOR ก็จะเป็นค่าการหักเหของแสงนะครับอย่าลืมนะครับปรับจนนะครับคิดว่าได้ค่าที่เรนเดอร์ออกมาสวยแล้วนะครับเราอีกอย่างหนึ่งนะครับ HDRI เนี่ยองศานะครับของแสงนะครับมีความสำคัญมากนะครับจะทำให้ดูเห็นไหมครับผมปรับเป็นองศาหนึ่งเนี่ยการตกกระทบของแสงก็จะเปลี่ยนไปนะครับจะมีผลต่อ Material พวกนี้นะครับอันนี้ก็เป็นบทเรียนนะครับสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มใช้โปรแกรม Blender นะครับหวังว่าจะสามารถนำไปปรับใช้กับงานของตัวเองได้นะครับ